เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะไปอาบน้ำกับพ่อใหญ่หมอนไปอาบที่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันทุกคนเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วทุกคนเกงขาสั้นแล้วเดี๋ยวผมนั่งเรือแกบอกว่าพาผมไปอาบน้ำแต่ผมยังไม่รู้เลยไปอาบที่ไหนคือความตั้งใจผมเนี่ยจะอาบที่น้ำโขงเลยแต่ว่าแกบอกไม่ต้องเดี๋ยวแกให้นั่งเรือแกไปงงป่ะแกนั่งเรือรอแล้วแกพายเรือมารับแกพายเรือมารับผมแล้วทุกคนแหวโอเคได้แล้วสรุปแล้วทุกคนนั่งเรือพายไปอาบน้ำที่ฝั่งลาวฝั่งนู้นมันเป็นน้ำตกทุกคนเพราะว่าแกไม่ให้อาบน้ำในแม่น้ำโขงแกบอกว่าตัวมันเหนียวแกบอกให้ไปอาบที่น้ำตกนู่นก็คือเอาง่ายๆพายจากฝั่งไทยเนี่ยไปฝั่งนู้นโอ้ยเขินเลยอ่ะให้พ่อใหญ่อายุ73พายเรือให้นั่งถึงแล้วทุกคนนู่นไงน้ำตกจากฝั่งลาวคือน้ำมันไม่ได้ไหลแรงทุกคนแต่มันเป็นแบบน้ำมันออกมาจากรูหน้าผาครับทุกคนแล้วก็ไหลลงแม่น้ำโขงแล้วก็จะนั่งอาบตรงนี้แหละแล้วตรงเนี้ยก็เป็นน้ำที่พ่อใหญ่หมอนเนี่ยเอาไปกินด้วยนะแกก็มาเอาตรงนี้ไปกินนะนั้นเนี่ยในตอนเย็นของทุกๆวันแกก็จะพายเรือมาอาบน้ำที่ฝั่งลาวเพราะว่าน้ำโขงแกบอกว่าตัวมันเหนียวผมนั่งเรือนี่ตัวเก่งเลยนะเอาตรงๆคือไม่กล้าขยับเพราะเรือมันเคร่งมันเป็นเรือเล็กๆอ่ะแล้วแกพายอยู่บนหัวเรือดูดิฝั่งนู้นฝั่งประเทศไทยพระอาทิตย์กำลังตกดินกำลังสวยเลยเจอถึงที่อาบน้ำแล้วลงตรงนี้ก็ได้โอ้โหน้ำโคตรเย็นเลยโอ้โหน้ำเย็นโอ้สู้โอ้น้ำเย็นมากทุกคนโอ้ต้องทำเวลาน้ำเย็นอะไรมันจะโรแมนติกขนาดนี้โอ้โหเย็นเย็นเย็นเนี่ยทุกคนผมมาอาบน้ำกับพ่อใหญ่หมอเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยแม่เดินมาแล้วนะโอ้เย็นดีขนาดจะมีสักกี่คนที่ได้มาอาบน้ำกับผู้ใหญ่หมอนตรงนี้ทุกคนน้ำตกจากประเทศลาวไหลลงแม่น้ำของสุดยอดของความโรแมนติกแล้วนี่ถ้าจะเป็นอ่างกับผู้ชี่ส่วนตัวแล้วเนี่ยพูดเลยรู้เรื่องพูดไปซะเร็วเลยไม่มีใครปิดก๊อกแล้วปล่อยให้น้ำมันไหลอย่างนี้แล้วกันมันไม่มีที่ปิดก๊อกโอ้ธรรมชาติมันสร้างไว้อย่างเหมาะเจาะเลยทุกคนคือตรงนี้มันเป็นโพรงแล้วเข้าไปอาบข้างในซ้ายขวามันเป็นกั้นไว้อย่างดีสำหรับอาบน้ำไม่มีใครมองเห็นแน่นอนกับกู้ชีพส่วนตัวจริงๆนะครับอาบเสร็จพายเรือไปฝั่งไทยต่อสุดยอดจริงๆทุกคนเยี่ยมชีวิตโคตรมีความสุขเลยทุกคนมันเหมือนว่าผมไม่สามารถติดต่อใครได้เลยนะที่นี้เพราะว่าบริเวณที่ผมอยู่เนี่ยคลื่นโทรศัพท์ไม่มีทุกค่ายเลยครับติดต่อใครไม่ได้ฉะนั้นคืนนี้ผมยังใช้ชีวิตอยู่กับพ่อใหญ่หมอนที่นี่
นอนได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่วันนี้ผมตั้งใจแล้วว่าผมจะมาเยี่ยมพ่อใหญ่หมอนหรือทุกคนเรียกว่ามนุษย์ถ้ำแห่งบ้านผาชัน